ใช่ค่ะให้แนะนำผลิตภัณฑ์จ้ะเอ่อผลิตภัณฑ์ของพญาก็จะเป็นในเรื่องของไหมพื้นถิ่นไหมคุณภาพการทอไหมสีทองที่เป็นสายพันธุ์ไทยเราเอาผ้าเหล่านั้นมาเพิ่มมูลค่าในการเขียนลวดลายบาติกแต่บาติกก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมของอินโดมาเลย์เนาะการใช้เทียนเกิดให้เกิดลายลวดลายต่างๆเราก็เลยสร้างความเป็นอารมณ์ของความเป็นอีสานในผืนผ้าไหมอัตลักษณ์ของเราก็คือความเป็นไหมไทยลายก็จะเกิดภูมิภาคของอีสานในความเป็นก้อนหินต้นไม้ใส่น้ำพื้นดินแห้งแตกระแหงเราสร้างสตอรี่เรื่องราวความเป็นอีสานบอกเล่าบนผืนผ้าไหมเหล่านั้นส่วนใหญ่การถ่ายทอดเรื่องราวใช่เพราะว่ามันเป็นเชิงของงานศิลปะความเป็นศิลปะต้องบอกเล่าแล้วลูกค้ารับรู้ได้สื่อสารได้ตรงนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ10 กว่าปีก็เริ่มเป็นงานเริ่มเป็นเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจก็เมื่อปี50แต่หลังจากนั้นก่อนหน้านั้นน่ะก็เริ่มทำเริ่มเรียนรู้เริ่มที่จะลองผิดลองถูกอยู่จริงๆเริ่มปี50 10 กว่าปีตรงนี้เป็นโอท็อปกี่ดาวแล้วคะเราเริ่มเข้าโอท็อปเมื่อปี50 3 ดาว4 ดาว5 ดาวแล้ว5 ดาว2 ปีซ้อนล่าสุด2 ปีล่าสุดเป็น5 ดาวใช่ผลิตภัณฑ์เด่นที่เป็นที่นิยมมันอยู่ที่กลุ่มตลาดเนาะเราก็ได้ทดลองออกตลาดของพัฒนาชุมชนเราก็เฝ้าดูว่าสินค้าเราใครซื้อไปทำอะไรเราก็จับประเด็นได้ว่าลูกค้าซื้อฝากเป็นของฝากของที่ระลึกส่วนใหญ่สินค้าก็เลยจะเป็นพวกผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่แล้วพอเราเข้าไปมีโอกาสแมทชิ่งกับ King Power ได้โอกาสนำเสนอ King Power เราก็เลยทำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าของ King Power ที่เป็นนักเดินทางก็เลยเริ่มเป็นผลิตภัณฑ์หมอนรองคอหมอนอิงกระเป๋าคล้องมืออะไรเงี้ยก็แต่ละตลาดนี่จะเป็นเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่เขาชื่นชอบผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างกรมพัฒนาชุมชนนะคะเขาได้เข้ามาช่วยเหลืออะไรเราบ้างช่วยเยอะมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราเข้าโอท็อปก็ได้เรียนรู้ในเรื่องการตลาดเนาะจนพัฒนามาเป็นในเรื่องของรูปแบบพัฒนาชุมชนเริ่มแรกเลยก็ให้ประสบการณ์ในเรื่องการออกตลาดแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสินค้าก็มากับกรมมันไม้บ้างอุตสาหกรรมบ้างพาณิชย์ก็ให้ในเรื่องการเรียนรู้ตลาดแต่ละตลาดส่งออกตลาดภายในประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ล่าสุดนี้พัฒนาชุมชนก็ช่วยต่อยอดในเรื่องของการดีไซน์และออกแบบผลิตภัณฑ์เรื่องของแปรรูปเสื้อผ้าสำเร็จรูปเพราะพี่ทำมา10 กว่าปีพี่ไม่ได้แปรรูปเสื้อผ้าเพราะพี่เห็นว่าเสื้อผ้าเป็นอะไรที่เร็วแฟชั่นเร็วต้นทุนผ้าเราสูงการที่เราจะแปรรูปเสื้อผ้าสต็อกเป็นเรื่องสำคัญรูปแบบไซส์สีอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่แน่ใจในกลุ่มลูกค้าเท่าไหร่เสื้อผ้านี่เพิ่งมาทำปีนี้เหรอคะจริงๆเราก็มีโอกาสร่วมงานกับพาณิชย์มาเป็นระยะน่ะอันไหนที่เหมาะกับเราบางตลาดเขาจะส่งเสริมในเรื่องการส่งออกไปญี่ปุ่นไปนู่นไปนี่เราก็ได้ไปเรียนรู้เบื้องต้นแล้วเราก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าใช่ไหมฐานเราพร้อมหรือยังก็เป็นความรู้เบื้องต้นที่เราได้รับแต่ว่าพัฒนาชุมชนนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราได้รับโอกาสในการออกงานทุกปีแล้วก็ให้โอกาสขึ้นเครื่องบ้างในเรื่องของสินค้าขึ้นเครื่องให้โอกาสในเรื่องของดีไซน์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ปีนี้เป็นอะไรที่เราได้ทำเสื้อผ้าออกมาทดลองตลาดกับลูกค้าดูก็เป็นได้รับความชื่นชอบเพราะว่างานของเราจะเป็นในเรื่องของเฉพาะชิ้นลูกค้าก็จะได้เป็นเจ้าของลายแต่ผู้เดียวอย่างที่บอกเนี่ยลายส่วนใหญ่มันจะไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วปีนี้มีลายอะไรใหม่ไหมคะที่อยากจะแนะนำมีในเรื่องของวัฒนธรรมการขุดค้นประวัติศาสตร์ของโคราชที่อยู่โนนวัดเราก็ได้โอกาสทำงานร่วมกับวัฒนธรรมที่ให้เราเขียนลายแล้วก็ถ่ายทอดลายลงไปในผืนผ้าเพื่อที่จะ
ประชาสัมพันธ์สื่อถึงถิ่นที่ขุดค้นนั้นประวัติศาสตร์นั้นลาย 4,000 กว่าปี ซึ่งสวยงามแล้วก็ลูกค้าก็ชื่นชอบ แล้วเราก็ได้นำเสนอเข้า King Power ก็ได้รับการตอบรับเข้าไปในช็ เป็ อป นลา แล้ ยว อะไรนะคะ ลายของโนนวัด โนนวัด ใช่ค่ะซึ่งอยู่ที่อำเภอโนนสูงค่ะ อย่างที่บอกเนี่ยส่วนใหญ่ลายมันจะไม่ค่อยซ้ำกันแต่คล้ายๆกันใช่ไหมคะหมืน เรื่ ป็ อง นชิ้น เรื่อง ดียว ราวเรื่องราวของขยะที่นำมาออกแบบเนี่ยเราพยายามที่จะสื่อถึงของดีในจังหวัดด้วยของดีในอีสาน ไม่ว่าจะลายโนนวัดหรือลายไม้กลายเป็นหินพวกนี้หรือลายของความเป็นภูมิประเทศ ความเป็นอีสานใช่พวกนี้เราพยายามที่ออกแบบแล้วสื่อออกมา ตอนนี้มีจัดจำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้างคะอยากให้แนะนำ จ้ะหลักๆก็คือตลาดของ King Power Shop 5-6 ช็อปที่เขาขยายพื้นที่ให้ แล้วก็พารากอนแล้วก็แอมบาซีค่ะตอนนี้กำลังเรียนรู้ในเรื่องของขายตลาดออนไลน์กำลังทำคอนเทนต์ทำหน้าเว็บให้ดูดีสื่อสารความเป็นขั้นตอนกระบวนการที่จะได้มาอะไรอย่างนี้อยู่กำลังเรียนรู้ศึกษาอยู่ ยังไม่ได้มีเพจใช่ไหมคะหรือว่ามีเพจแล้ว เพจมีแล้วค่ะเพจมีก็กำลังปรับเพจให้ดูดีดูน่าประทับใจ เพราะว่าการที่เข้ามาตลาดเราอาจจะเข้ามาช้า แต่พยายามที่จะสื่อสารให้ลูกค้าเห็นว่าความน่าสนใจของภูมิปัญญาของวัฒนธรรมไทยอ่ะมันเป็นยังไง เราจะให้เขาเห็นว่ากว่าจะได้ผ้ามาแต่ละผืนน่ะกระบวนการและขั้นตอนมันคืออะไร ค่ะอยากให้ฝากหน้าเพจนิดนึงค่ะ จ้ะก็ฝากนะคะขยาบาติกแต่จริงๆแล้วคำว่าขยาบาติกมันก็ไปชนนะจึงเป็นขยาบาติกซิ้วค่ะเพราะว่าจุดขายของเราคือผ้าไทย ค่ะ ค่ะเราลงกิจกรรมให้เข้าไปดูในกระบวนการของเส้นไหมสีทองของกระบวนการของการทอและจนกว่ามาเขียนมาเป็นการทำงานตั้งแต่กลุ่มคนวัย80ถึง18เลยล่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ